เครื่อง Vertical Machining Center แบบ2 Spindle ของ ZMAT หลักการทำงานสอดประสานสัมพันธ์กันเซตอัพครั้งเดียวทำงานได้2ชุดใน1ไซเคิลโต๊ะงานมีขนาดกว้างเพื่อรองรับงานได้2ชุดเหมาะสำหรับงานพาร์ทชิ้นส่วนลดพื้นที่ในการวางเครื่องจักรลดเวลาในการทำงานสนใจสอบถามเพิ่มเติม VMAX Machinery โทร 0621892277